สวัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำเมนูง่ายๆที่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวอย่างยำทูน่ากันค่ะให้ขโมยทูน่าของแมวมา1กระป๋องน้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะครึ่งน้ำตาลตะไคร้พริกหอมแดงสาระแหน่ต้นหอมกับผักชีฝรั่งผักชีเริ่มจากซอยหอมแดงตะไคร้ต้นหอมและพริกเอาไว้ล่วงหน้าปรับตามระดับความเผ็ดที่ต้องการได้เลยค่ะแล้วเรามาเริ่มปรุงที่น้ำยำกันก่อนให้ใส่น้ำปลาน้ำตาลพริกตะไคร้หอมแดงน้ำมะนาวต้นหอมซอยกับผักชีฝรั่งแล้วตามด้วยทูน่าหลังจากคนเข้ากันแล้วใส่ผักชีและสาระแหน่ลงไปสุดท้ายตักลงจานตกแต่งให้สวยงามก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะยำทูน่าเมนูง่ายๆที่แอบขโมยทูน่าแมวมาทำได้ขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย